สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Before the Apple Lover ช่องสำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ สำหรับหัวข้อ Three Gems for Switches ความท้าทายของหัวข้อนี้นะครับ เขาจะให้เราทำการเก็บอัญมณี 3 เม็ด และสลับสวิตช์ 4 ตัวนะครับ ถ้าเรามาดูในโลกปริศนานี้นะครับ เราจะพบว่าเรามีจำนวนอัญมณีอยู่หลายเม็ดนะครับแล้วก็มีสวิตช์ที่ปิดอยู่หลายตัวนะครับแต่วัตถุประสงค์ของหัวข้อนี้เขาต้องการให้เราเก็บอัญมณีแค่ 3 เม็ดแล้วก็สลับสวิตช์แค่ 4 ตัวเมื่อครบตามกำหนดแล้วก็ให้หยุดการทำงานนะครับเรามาดูว่าเราจะเขียนโปรแกรมได้ยังไงบ้างนะครับเริ่มต้นเราก็ต้องทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา 2 ตัวนะครับตัวหนึ่งใช้สำหรับเก็บค่าของอัญมณีอีกตัวหนึ่งใช้สำหรับเก็บค่าของสวิตช์นะครับเรามาดูสิ่งที่เขาให้มานะครับคำแนะนำที่เขาให้มาเขาแนะนำหลักในการตั้งชื่อให้เรานะครับว่าให้เราใช้ camel case ในการตั้งชื่อนะครับหมายความว่าเวลาที่เราทำการตั้งชื่อตัวแปรสำหรับตัวอักษรตัวแรกของคำแรกนะครับให้เริ่มต้นด้วยตัวอักษรตัวเล็กส่วนคำถัดไปตัวอักษรตัวแรกให้เริ่มต้นด้วยตัวใหญ่อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับและตัวแปรที่เราทำการสร้างขึ้นควรที่จะสื่อความหมายถึงสิ่งที่เราเก็บไว้ในตัวแปรตัวนั้นนะครับอย่างเช่นหากเราทำการตั้งชื่อตัวแปรว่า number of cats นะครับตัวแปรตัวนี้ก็ควรที่จะเก็บจำนวนของแมวอย่างนี้เป็นต้นนะครับในการเขียนโปรแกรมเพื่อตรวจสอบเงื่อนไขของเรานะครับให้เราใช้ if statement แล้วก็ while loop นะครับมาช่วยในการแก้ปริศนาของเรานะครับต่อไปเรามาดูว่าเราจะสามารถเขียนโปรแกรมยังไงได้บ้างนะครับเราก็จะมาเริ่มจากการสร้างตัวแปรนะครับโดยใช้คำสั่ง var ตัวแปรตัวแรกเราจะให้ใช้เก็บค่าอัญมณีนะครับเราตั้งชื่อว่า gem counter แล้วทำการกำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น0นะครับตัวแปรถัดไปเราตั้งชื่อตัวแปรว่า switch counter แล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้เป็น0นะครับถัดไปเราจะใช้ loop while ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขในการทำงานของเราก็คือตัวแปร gem counter ต้องน้อยกว่า3หรือตัวแปร switch counter ต้องน้อยกว่า4นะครับเมื่อเงื่อนไขนี้เป็นจริงนะครับเราก็จะทำการตรวจสอบในกรณีที่ฮอปเปอร์ยืนอยู่บนอัญมณีนะครับโดยเงื่อนไขในการตรวจสอบนะครับเราจะตรวจสอบว่าฮอปเปอร์ยืนอยู่บนอัญมณีหรือเปล่านะครับและค่าอัญมณีที่เราเก็บไว้ในตัวแปร gem counter ต้องน้อยกว่า3นะครับหากเงื่อนไขทั้ง2เงื่อนไขนี้เป็นจริงเราจะให้ฮอปเปอร์ทำการเก็บอัญมณีด้วยคำสั่ง collect gem จากนั้นเราจะทำการบวกค่าอัญมณีเข้าไปไว้ในตัวแปร gem counter
ถัดไปเราก็จะทำการตรวจสอบว่า Hopper ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่หรือเปล่าหาก Hopper ยืนอยู่บนสวิตช์ที่ปิดอยู่และสวิตช์เคาน์เตอร์ก็คือตัวแปรที่ทำการเก็บค่าสวิตช์ที่เราทำการเปิดมาก่อนหน้านี้นะครับน้อยกว่า4เราก็จะให้ Hopper ทำการสลับสวิตช์ด้วยคำสั่ง toggle switch จากนั้นเราจะทำการเพิ่มค่า1เข้าไปในตัวแปร switch counterจากนั้นเราจะทำการตรวจสอบว่า Hopper เดินไปอยู่ที่มุมแล้วหรือยังนะครับก็คือด้านหน้าโดนบล็อกแล้วก็ด้านซ้ายโดนบล็อกหรือเปล่านะครับถ้าด้านหน้าโดนบล็อกด้านขวาโดนบล็อกเราจะให้ Hopper เลี้ยวซ้ายแต่ถ้าด้านหน้าโดนบล็อกแล้วก็ด้านขวาโดนบล็อกเราจะให้ Hopper เลี้ยวขวานะครับจากนั้นสุดท้ายนะครับเมื่อตรวจสอบเงื่อนไขเสร็จแล้วเราจะให้ Hopper เคลื่อนที่ไปข้างหน้า1ช่องด้วยคำสั่ง move forward ต่อไปเราจะทำการ run code เพื่อตรวจสอบเงื่อนไขกันนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อ 3 gems for switches การเขียนโปรแกรมไม่ยากเลยใช่ไหมครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับใครที่มีความคิดเห็นหรือข้อแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ